ขยายพันธุ์ปลาช่อนนะครับวันนี้พอดีได้มาจากบ่อผู้ใหญ่บ้านนะครับก็จะเอามาขยายพันธุ์ที่บ่อนี้นะครับปลาช่อนตัวเบิ่มเลยนี่ครับเนี่ยปลาช่อนตัวเบิ่มไปแล้วไปรอดนะดูนะรอดนะ